ด้วยนะครับผมแมวครับเป็นพี่น้องกับม่อนนะคนละช่องกันช่องผมชื่อพงวิทย์ผมเคยพงวิทย์นี่ต้องเว้นด้วยนะให้เว้นไม่ได้นะครับนี่ผมขอดูของก่อนนะครับว่าเพิ่งเริ่มเล่นอ้าวมันไม่ใช่ของครับเพิ่งเริ่มเล่นนะครับเพิ่งโหลดมาเพื่อทุกคนแล้วเนี่ยหรือเปล่านะ อะไรวะเนี่ยสอนอะไรขับก่อนนะครับแองกี้เบิร์ดที่ไหนได้แองกี้เบิร์ดขับรถ ตอนแรกคิดว่าแองกี้เบิร์ดนี่ครับที่มันยิงอ่ะผมโง่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยผมโง่เองครับหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะเล่นทีละด่านครับแล้วก็เป็นพาร์ทก็ได้ทีละพาร์ทอาจจะมีเสียงรบกวนของน้องผมนิดนึงตอนนี้ว่าน้องผมเล่น Minecraft อยู่นะครับเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีเกมแบบนี้ด้วยหรือว่ามันมีนานแล้วผมไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับดีฟดึงชนครับชนเล็กน้อยเหมือนกันครับกะว่าจะดีฟซะหน่อยไม่ได้ดีเลยถ้าตัวผมเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยครับตรงเนี้ยเริ่มออกจากด่านได้อะผมจะค่อยๆนี่ให้เข้าใจไหมครับเข้าใจปะดึงสุดขีดดึงกระจายครับผมมาคนตัวอ้วนชอบเล่นแรงหน่อยตัวอ้วนใครไม่ชอบเล่นแรงก็บ้าไม่โดนนะครับคุณครับไม่เคยเล่นนะเนี่ยครั้งที่2เลยอะไรครับคุณครับของจริงถ้าผมเคยเล่นมาก่อนจะโหดขนาดไหนหุยอะไรของคุณพุ่งไปเลยครับที่2ต้องขอพูดไม่ได้พูดมันไม่ใช่คำหยาบแค่พูดให้เอาความสนุกเข้าไปนิดนึงหรือเปล่าใช่นั่นเลยใช่มีกล่องนมด้วยอ่ะโคตรโหดเลยอ่ะฟรีหมดหรือเปล่าครับคุณครับลองดูครับนี่ฟรีไม่เอ่ยครับ200เขาแค่เลือกเฉยหรือเปล่านะน่าจะใช่ไปเล่นกันเลยไปมีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนิดนึงเสียงบ้าบออะไรก็แล้วแต่ขอบคุณโมบิเซนนะครับที่ผมได้แคสนี้คือโมบิเซนนะเพื่อนไม่บอกนี่คือไม่รู้ไหมรู้หรือเปล่าครับอะไรคุณครับคุณต้องหันมามองของจริงครับเพื่อผมขับรถเป็นนะโหผมหันอย่างนี้แหลกลานไปแล้วผมว่าผมอะไรบ้าๆบอๆแล้วเนี่ยหุยมีรถนี้ด้วยอยากได้พันน่าจะทำอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกนะครับอยากให้แคสเกมอะไรก็ไม่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เกมนะเพิ่งเล่นโหลดมาเพื่อทุกคนเลยเนี่ยหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนดูผมหรอกครับ
ท็อปปีผมต้องอัปเกรดให้ถึงที่สุดครับคนชอบความแรงเต็มแล้วครับอัปเกรดได้แค่นี้ก็พอแล้วครับคงไม่ได้หรอกครับมี200มีที่โหลดเพลงด้วยครับเนี่ยครับเดี๋ยวพอเต็มแล้วพาร์ท2เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆคือพาร์ทล็อกกี้รถลัดบ้าอะไรนะครับเนี่ยอันที่2อันท้ายมีแอร์ด้วยมีแอร์เตะโอ้โหชื่อนี่คนไฮโซเลยวิเด็กได้รถสิ่งพอแค่นี้นี่คือตาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวพาร์ทหน้าค่อยมาต่อกันต่อยังกี้เบิร์ดนี่เล่นนานนะเธอไม่นี่ไว้นี่ขอบอกว่าเล่นนานนะครับเสียงคนน่ารักเลยขอหยุดพูดสักพักหนึ่งนะไม่ได้มีอะไรจะพูดเดี๋ยวจะพูดเมื่อไหร่จะบอกหรือไม่ก็จะไปแคสเกม ngry นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมดีกว่าไม่ค่อยมีคนมาดูเลยหรอกมันน่าจะนะตัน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 ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ